สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ส้มจ้าอ่อนๆนี่กินข้าวสวยสดน้ำก่อนมันหอนเลยเว้นบ้านผู้ใดแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแดกคือกันบ่จ้ะส่วนมากก็สิบ่ใส่กันอะไรแล้วอยู่บ้านใส่แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแดกเพิ่นว่ามันคาวบ่นะกับบ่คาวนะสดแกงหน่อไม้ส้มน้ำกันจ้าผมกำลังดีเฮ็ดไว้2 อาทิตย์ละเราไม่สมเฮ็ดไปเอง2 อาทิตย์แล้วผมกำลังดีอ่ะอร่อยมีต้นหอมเป็นตะไคร้อีตูอร่อยทำให้หวกแกงให้หวกแซ่บแบบทำให้หวกอบแซ่บคืออยากกินข้าวเจ้าแล้วเอาเหนียวอะไรขึ้นหน่อยเจ้านะก็ยังของแกกับหมอไว้เราอยู่แล้วมึงกับเขาวกับน้ำถ้วยกินนั่นเลยจังว่าไขมันในเส้นเลือดหลายว่ะนะนี่เนาะเอาต้มขนมกับเราผู้ฝันอยู่
วัสดีค่ะ